ฉากซึ้งฉากหนึ่งของเฮจิกับคาซึฮะผมเชื่อว่าใครที่เป็นแฟนโคนันคงจะต้องจำฉากนี้ได้เฮจิจับคาซึฮะที่กำลังจะตกเขาเอาไว้ได้นอกจากจะต้องดึงคาซึฮะเอาไว้แล้วยังต้องทนกับความเจ็บปวดจากลูกศรที่ปักอยู่ที่มืออีกด้วยแต่รู้หรือเปล่าว่าฉากนี้อาจารย์โกโชได้เอามาจากอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งซึ่งบอกเลยว่าเหมือนกันแบบเด๊ะๆเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาคุยกันว่าฉากของเฮจิกับคาซึฮะฉากนี้อาจารย์โกโชเอามาจากอนิเมะเรื่องอะไรและเป็นฉากไหนในอนิเมะเรื่องนั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยอันดับแรกเจ้าฉากที่ว่าเนี่ยอยู่ในโคนันที่มีตอนที่ชื่อว่าและแล้วนางเงือกก็หายไปซึ่งในอนิเมะจะเป็นตอนยาว3ตอนมีทั้งตอนที่เป็นภาคคดีภาคสันนิษฐานแล้วก็ภาคไขปริศนาซึ่งเรื่องราวคร่าวๆของคดีนี้ก็คือพวกโคนันได้เดินทางมายังเกาะที่ชื่อว่าบิคุนิสาเหตุที่เดินทางมาก็เพราะว่าเฮจิได้จดหมายเรียกตัวให้มาช่วยซึ่งในจดหมายนั้นระบุว่าให้มาช่วยเพราะจะโดนนางเงือกฆ่าเพราะฉะนั้นคดีนี้นอกจากโคนันรันโคโกโร่ก็ยังมีเฮจิกับคาซึฮะเดินทางมาด้วยจุดเด่นของคดีนี้คือสถานที่ที่เป็นเกาะห่างไกลที่ต้องนั่งเรือเพื่อจะมาถึงที่นี่ซึ่งเชื่อไหมว่าคดีในสถานที่แบบนี้เป็นคดีที่ขายดีทุกคดีไม่ว่าจะเป็นคดีบ้านพักตากอากาศในป่าบ้านในชนบทที่มีเรื่องราวของตำนานของวิญญาณพูดผีปีศาจหรือแม้แต่แบบเป็นเกาะห่างไกลแบบในคดีนี้ก็เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆโคนันหลายๆคนรวมทั้งตัวผมด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราดูโคนันในตอนที่เป็นลักษณะของสถานที่ปิดตายห่างไกลมันให้อารมณ์ที่ลึกลับน่ากลัวแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีใครที่อยู่ในเกาะนี้จะสามารถหนีออกไปจากคนร้ายได้และคดีนี้มีคนตายหลายคนในรูปแบบที่ไม่ธรรมดาซะด้วยเท่านั้นยังไม่พอยังมีเรื่องราวของคุณยายที่กินเนื้อนางเงือกเข้าไปก็เลยทำให้มีอายุยืนยาวถึงขนาดว่าเป็นอมตะซึ่งตอนนี้คุณยายมีอายุถึง130 ปีแล้วเรียกได้ว่าเป็นคดีที่เข้มข้นคดีหนึ่งเลยของโคนันเป็นตอนที่หลายคนแนะนำเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคดีนี้ต้องดูให้ได้ทีนี้ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันเฉพาะในส่วนที่เป็นฉากของเฮจิกับคาซึฮะซึ่งต้องเท้าความนิดหนึ่งว่าในวันที่พวกโคนันมาถึงที่เกาะนี้เป็นวันที่มีเทศกาลซึ่งมีชื่อว่าเทศกาลจูกองในงานเทศกาลก็จะมีการแจกสอนจูกองเป็นเครื่องรางที่เชื่อว่าจะทำให้อายุยืนลูกศรนี้จะแจกในงานเทศกาลจูกองทุกปีเพียงปีละแค่3ดอกเท่านั้นซึ่งว่ากันว่าใครที่เป็นผู้โชคดีได้รับสอนจูกองไปก็จะมีความสาวความสวยไปชั่วนิรันดร์ซึ่งในปีนี้1 ใน 3ผู้โชคดีที่ได้รับสอนจูกองไม่ใช่ใครที่ไหนคนที่ได้รับก็คือคาซึฮะจังของเรานี่เองตามความเชื่อเท่ากับว่าคาซึฮะจังก็จะได้ความสาวความสวยไปตลอดชั่วนิรันดร์แล้วสอนจูกองก็ยังมีอีกหนึ่งความหมายก็คือเป็นลูกศรที่สามารถคุ้มภัยอันตรายไล่พูดผีวิญญาณร้ายได้ซึ่งของแบบนี้ได้มาอยู่ในมือคาซึฮะแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องต้องเขียนให้คาซึฮะเอาไปใช้อะไรต่ออีกแน่นอนซึ่งระหว่างในเรื่องก็จะเกิดคดีขึ้นเกิดปริศนาขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นการตายในรูปแบบต่างๆที่แปลกประหลาดเปรียบเสมือนว่าโดนนางเงือกฆ่าจนไปถึงช่วงท้ายของคดีเฮจิไปหาหลักฐานบนเขาแล้วพลาดตกหน้าผาไปซึ่งถ้าเราดูในรูปนี้ในฉากจะเป็นเฮจิจับคาซึฮะหมายความว่าถ้าเราดูเผินๆคาซึฮะจังเป็นคนที่ตกเขาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยในขณะที่เฮจิกำลังพลาดจะตกเขาคาซึฮะมาช่วยจับเอาไว้แล้วคาซึฮะก็เหวี่ยงเฮจิขึ้นมาเลยทำให้ตัวคาซึฮะสลับลงมาเป็นคนที่ตกเขาแทนแต่ความไวของเฮจิก็ได้จับตัวคาซึฮะเอาไว้ทันเฮจิยื่นมือมาจับคาซึฮะเอาไว้ได้ซึ่งถ้าออกแรงหน่อยเฮจิก็คงจะดึงคาซึฮะขึ้นมาได้ไม่ยากเกินกำลังของเฮจิแต่ปัญหามันก็เกิดขึ้นตรงที่ว่าสิ่งที่เฮจิจับเอาไว้มันเป็นกิ่งไม้เล็กๆที่ไม่แข็งแรงซึ่งคาซึฮะก็ได้สังเกตเห็นว่ามันกำลังจะขาดถ้าปล่อยไว้แบบนี้ละก็นอกจากเฮจิจะช่วยคาซึฮะเอาไว้ไม่ได้แล้วก็ยังจะตกลงมากับคาซึฮะด้วยคาซึฮะก็เลยใช้เครื่องรางที่ได้มาจากงานเทศกาลนั่นก็คือสอนจูกองที่คาซึฮะพกติดตัวเอาไว้ตลอดคาซึฮะหยิบมันขึ้นมาแล้วแทงไปที่มือของเฮจิเพราะว่าตั้งใจจะให้เฮจิบาดเจ็บจากสอนจูกองแล้วก็ปล่อยมือคาซึฮะตั้งใจจะล่วงลงไปแล้วรักษาชีวิตของเฮจิเอาไว้พักเรื่องโคนันไว้ตรงนี้เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นฉากต้นตำรับที่อาจารย์โกโชนำมาใช้ในฉากเฮจิคาซึฮะกันเรื่องที่ว่านี้มีเรื่องว่าไยบะเจ้าหนูซามูไรซ
ซึ่งผมเชื่อว่าคนที่รู้จักอนิเมะเรื่องนี้กับคนที่ไม่รู้จักเนี่ยสัดส่วนน่าจะเป็นครึ่งต่อครึ่งกันเลยทีเดียวเพราะว่าเรื่องยายบะออกอากาศเป็นอนิเมะครั้งแรกปี 2536 ใครที่รู้จักพิมพ์มาว่ารู้จักใครที่ไม่รู้จักพิมพ์บอกมาหน่อยว่าไม่รู้จักหรือว่าปีที่ยายบะฉายใครจะแถมอายุมาให้ก็ได้ว่าตอนนั้นอายุกันเท่าไหร่แล้วซึ่งเรื่องยายบะเจ้าหนูซามูไรแน่นอนว่าชื่อแบบนี้มันเป็นอนิเมะต่อสู้ซึ่งไม่ใช่แค่ซามูไรมาสู้กันธรรมดาแต่มันมีพลังพิเศษเข้ามาด้วยซึ่งก็คือดาบของยายบะที่มีชื่อว่าดาบอัศนีเทพสังเกตว่าที่ดาบจะมีรูตรงกลางรูนี้สามารถที่จะใส่ลูกแก้วพลังเอาไว้ในดาบได้ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาลูกแก้วพลังแบบไหนเข้าไปใส่ในดาบดาบก็จะมีพลังแบบนั้นเช่นถ้าเราใส่ลูกแก้วสายฟ้าเข้าไปดาบก็จะสามารถใช้พลังสายฟ้าได้ถ้าใส่ลูกแก้วน้ำหรือลูกแก้วไฟเข้าไปดาบก็จะใช้พลังตามนั้นได้เลยทีนี้มันจะมีลูกแก้วที่เป็นลูกแก้วสุดยอดก็คือลูกแก้วที่รวมพลังของทุกลูกแก้วเอามาไว้ที่ลูกเดียวหรือพูดง่ายๆก็คือถ้าเรามีลูกแก้วลูกนี้ลูกเดียวสามารถที่จะใช้พลังของลูกแก้วอื่นๆทุกลูกได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนลูกแก้วในดาบซึ่งลูกแก้วนี้มีชื่อว่าลูกแก้วเทพมังกรทีนี้ตามเนื้อเรื่องลูกแก้วที่สุดยอดที่สุดมันก็จะต้องหายากที่สุดด้วยโดยในเรื่องยายบะจะต้องออกเดินทางตามหาลูกแก้วทีละลูกตามแผนที่ซึ่งตามแผนที่บอกว่าลูกแก้วอยู่ที่ไหนบ้างแต่ไม่บอกว่าลูกไหนเป็นลูกแก้วอะไรทำให้ยายบะจะต้องตะเวนทั่วญี่ปุ่นเพื่อที่จะตามหาว่าลูกแก้วลูกไหนคือลูกแก้วเทพมังกรซึ่งในที่สุดยายบะรวบรวมลูกแก้วได้ทุกลูกจนครบแล้วเข้าไปหาลูกแก้วลูกสุดท้ายก็คือลูกแก้วเทพมังกรแต่การที่จะได้ลูกแก้วเทพมังกรมาครอบครองยายบะจะต้องผ่านการทดสอบจากเทพมังกรด้วยซึ่งการทดสอบก็จะมีหลายบททดสอบหลายด่านยายบะกับเพื่อนๆก็ได้เข้าไปรับการทดสอบเพื่อชิงลูกแก้วเทพมังกรซึ่งฉากที่เป็นต้นแบบของฉากเฮจิกับคาซึฮะจะอยู่ในบททดสอบเพื่อชิงลูกแก้วเทพมังกรในบททดสอบสุดท้ายเพื่อที่จะให้ยายบะผ่านการทดสอบเพื่อนๆก็เลยยอมเสียสละตัวเองบททดสอบละคนจนในบททดสอบสุดท้ายนี้ยายบะเข้ามากับเพื่อนสมัยเด็กที่มีชื่อว่าไซยากะโดยบททดสอบสุดท้ายนี้จะมีเชือกโผล่ออกมา2เส้นยายบะจะต้องกระโดดจับเชือกเส้นที่ถูกต้องถึงจะผ่านไปเอาลูกแก้วเทพมังกรได้แต่ถ้ากระโดดไปเกาะเชือกผิดเส้นแล้วก็จะร่วงลงมาพร้อมกับเชือกเส้นนั้นซึ่งตรงหน้าของยายบะและไซยากะมีเชือกอยู่2เส้นด้วยกันเพื่อที่จะทำให้รู้ว่าเชือกเส้นไหนเป็นเชือกเส้นที่ถูกต้องไซยากะก็เลยเสียสละกระโดดไปคว้าเชือกเส้นหนึ่งปรากฏว่าเชือกเส้นที่ไซยากะจับเป็นเชือกเส้นที่ไม่ถูกต้องไซยากะก็เลยล่วงลงไปข้างล่างแต่ด้วยความไวของยายบะก็เลยชักดาบออกมาแล้วให้ไซยากะจับดาบเอาไว้โดยด้านที่ไซยากะจับจะเป็นด้านที่เป็นด้ามของดาบซึ่งไม่มีคมแต่ด้านที่ยายบะจับจะเป็นด้านมีคมของดาบเพราะฉะนั้นในขณะที่ยายบะจับไซยากะดาบก็จะค่อยๆบาดมือยายบะไปเรื่อยๆทุกครั้งที่คมดาบรูดผ่านมือของยายบะเลือดก็จะออกมากขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายไซยากะที่ทนเห็นยายบะบาดเจ็บไม่ได้ก็ตัดสินใจปล่อยมือแล้วร่วงลงไปทีนี้เรากลับมาในหัวข้อของเราในเรื่องของการที่อาจารย์โกโชเอาฉากในเรื่องยายบะนี้มาใช้ในฉากของโคนันในฉากเฮจิแล้วก็คาซึฮะซึ่งอาจารย์โกโชก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องยายบะเจ้าหนูซามูไรก็เป็นผลงานของอาจารย์โกโชเช่นกันก่อนที่อาจารย์โกโชจะโด่งดังในฐานะนักเขียนการ์ตูนสืบสวนสอบสวนอย่างโคนันอาจารย์โกโชเคยเขียนการ์ตูนแนวต่อสู้จนโด่งดังมาก่อนซึ่งยายบะเจ้าหนูซามูไรก็คือการ์ตูนเรื่องนั้นนั่นเองไม่น่าเชื่อเลยว่าจากคนที่เคยเขียนการ์ตูนแนวต่อสู้จะพลิกตัวเองเปลี่ยนแนวกลายมาเป็นนักเขียนการ์ตูนสืบสวนสอบสวนที่โด่งดังได้ถึงแม้ว่าทั้ง2เรื่องจะเป็นคนละแนวกันเลยแต่อาจารย์โกโชก็สามารถที่จะทำได้ดีทั้งคู่ซึ่งการที่นำฉากในเรื่องยายบะนำมาใช้อีกทีหนึ่งในเฮจิกับคาซึฮะก็ไม่ได้แปลกอะไรที่อาจารย์จะทำแบบนี้เพราะว่าฉากนี้ในเรื่องยายบะก็เป็นฉากที่ดีแล้วก็เป็นฉากที่คนจำได้เป็นฉากซึ้งฉากหนึ่งอาจารย์โกโชก็เลยเอามาใช้ในเรื่องโคนันด้วยโดยปรับเปลี่ยนสถานการณ์นิดหน่อยแล้วก็เลือกใช้ตัวละครเป็นเฮจิกับคาซึฮะทำไมไม่ใช้โคนันกับรันเหรอก็ถ้าใช้โคนันกับรันแล้วก็แค่
นเล็กๆของโคนันคงจะเอามาใช้ในฉากนี้ไม่ได้แน่คงจะตกลงไปทั้งคู่ตั้งแต่แรกเลยซึ่งถ้าเปรียบเทียบทั้ง2ฉากในเรื่องแล้วอาจารย์ทำได้ดีและมีความสมเหตุสมผลทั้งคู่อย่างเช่นตอนที่ไซยากะจะตกยายบะรีบยื่นดาบไปให้จับแต่ยายบะก็หัวไวเลือกด้านที่เป็นด้ามให้ไซยากะจับไซยากะจะได้ไม่เจ็บแต่สิ่งที่บีบหัวใจก็คือดาบมันบาดมือของยายบะไปเรื่อยๆแล้วเลือดก็จะไหลอยู่ตลอดเวลาส่วนในโคนันคาซึฮะใช้ลูกศรทิ่มที่หลังมือเฮจิหวังว่าจะให้เฮจิปล่อยมือจากคาซึฮะแต่เฮจิก็ไม่ยอมปล่อยเรียกได้ว่าอาจารย์โกโชนำฉากที่เคยใช้เอาไว้แล้วเอามาใช้ใหม่ได้อย่างดีไม่มีทิฏฐิเลยทีเดียวและทั้งหมดนี้คือต้นแบบของฉากซึ้งเฮจิกับคาซึฮะขอบคุณที่อยู่กันมาถึงตรงนี้และขอบคุณสมาชิกในคลิปนี้แยกย้าย